สวัสดีค่ะเพื่อนๆเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปปิกนิกทะเลนะคะ
ก่อนไม่มีนะคะแต่4-5 ปีที่แล้วไม่มีน้ำพึ่งเกิดขึ้นใช่เพิ่งมีเนี่ยว่าวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากค่ะนักท่องเที่ยวเยอะมากเลยวันนี้แล้วชิ้นนี้น่ามาทำไม่เคยแล้วขายหอยสวยๆคนเยอะมากค่ะ Okay, go further. Then you have to ask where. Okay, we can park. Okay, we park around here. Yeah. Can I park here, guys? I have to go back. So I mean, you take your everything. เราก็ไปหาแผนที่กันสวยนี่ก็คนเยอะมากค่ะหาเพื่อนไม่เจอวันนี้แดดแรงนะคะเพราะว่านี่ช่วงเที่ยงบ่ายอย่างเงี้ยค่ะแดดแรงมากวันนี้ทะเลแรงมากเลยทะเลแรงมากเลยวันนี้ค่ะหน้าหาดพัทยาสีดูนะคะลูกชายนั่งรอค่ะลูกชายนั่งรอแฟนนั่งรอพ่อเขาเพราะพ่อเขาไปหาที่จอดรถค่ะเพราะที่จอดรถหายากมากนะคะที่นี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆสวัสดีค่ะเพื่อนๆเขาจะขี้อายหน่อยนะคะคือลูกชายเป็นคนขี้อายค่ะนั่งตรงนี้แหละแต่วันนี้ขึ้นแรงนะคะขึ้นแรงค่ะสวยมากสวยไหมคะเพื่อนๆทำดีแต่ร้อนค่ะร้อนมากเลยค่ะร้อนมากเลยวิวร้อนมากค่ะได้มากับเพื่อนๆเนาะนี่มาเล่นทะเลกัน